คลิปนี้ครับเรามาเจอกับรถอมรินเอนจิเนียริ่งแอนด์ทรานสปอร์ตนะครับอมรินเอนจิเนียริ่งแอนด์ทรานสปอร์ตนะครับโดยหาโดยสแกนเนียเมืองข้าวหลามจากชลบุรีครับคราวนี้เขาเป็นเครื่องสแกนเนีย124 EB 410นะครับปีกนกครับปีกนกเราโดนหมอบบอกเลยต่ำเตี้ยเลือดดินมากคันนี้เวลาหมอบแล้วโคตรสวยสติ๊กเกอร์โดยพี่โว้โคตรฝีมือนะครับพี่โว้ก็ขึ้นชื่อเรื่องการตัดสติ๊กเกอร์อยู่แล้วนะครับก็แต่ผมเชื่อว่าหลายคนระมัดรู้จักพี่โว้เรื่องการตัดสติ๊กเกอร์ที่แกคันนี้เวลาหมอบจะเตี้ยมากครับคันนี้เนี่ยนะครับปิดนกหน้าปิดนกเลยดูปิดนกเวลาหมอบฮะก็จะเตี้ยเนี่ยฮะโหตรงนี้ชายล่างติดหินแล้วชายล่างติดหินแล้วดิโอ้โหเตี้ยมากอันนี้คือว่าไม่กระแทกหินฮะโอ้โหเตี้ยสุดอ่ะสแกนเนีย K410 EB นะครับเครื่อง410ช่วงล่างปีกนกนะครับโอ้โหเราบอกสวยมากรถเมืองชนนะครับคันนี้ก็ดูข้างๆกันนะครับระดับตำนานช้างเผือกเมืองชนแกนเนียเมืองข้าวหลามนี่ครับรถรับจ้างไม่ประจำทางติ๊กเกอร์ของแท้การันตีพีโวนะครับของแท้ VP ทีมงานอมรินทร์ลองแล้วจะติดใจในรถผู้ดีมีระดับสนุกทุกเส้นทางอีกช่องทางติดต่อ Facebook ของแท้ปลอดภัยไว้ก่อนอุปกรณ์ซิตี้นะครับปลอดภัยไว้ก่อนเข็มขัดนิรภัยหรือเบลไม่สปีด Wi-Fi นะมี USB ชาร์จเจอร์ที่นั่งเลยครับเสียบ UBC ไม่มีหลอกUBC เสียงสมจริงคือเสียงพอฟังได้คาราโอเกะร้องเงินวางดีเจเล่นสดนะของแท้กับนั้นอย่าเล่นเลยคูณเนี่ยก็ไปข้างบนนะครับตรงชายกระจกหลังน่าจะเป็นทั้งด้านซ้ายขวาเลยก็จะสแกนเนีย K410 EB most in the eastern นะฮะสุดในภาคตะวันออกแล้วก็ติ๊กเกอร์ตรงนี้เรียกว่าอะไรลายเนี่ยครับอมรินทร์กรุ๊ปนะครับลายนะครับลายก็แบบมาแนวคลีนนะครับมาแนวแบบสะอาดก็สะอาดจริงแต่สวยครับก็มาสเต็ปเดียวกับบ้านน้องหนึ่งพาสปอร์ตนะครับก็มาแนวขาวๆคลีนแต่ว่าสวยช่วงล่างนะครับเป็นช่วงล่าง8ล้อครับกระทะเงาเครื่อง410เป็นเครื่องยูสแกนเนียขนาด13 ลิตรนะครับรหัส DC13ให้กำลังที่410แรงม้าเป็นระบบปั๊มเรียกว่าอะไรคล้ายๆ UI อ่ะแต่ว่ามันเป็นชื่อของสแกนเนียเขาผมก็ลืมชื่อแล้วรีวิวอะไรทั้งอย่างแต่ว่าผมจำชื่อระบบการจ่ายน้ำมันไม่ได้มาดูด้านขวาบ้างนะฮะข้างบนนะข้างบนกระจกหลังด้านขวาก็จะเหมือนทางด้านซ้ายเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะสติ๊กเกอร์ครับประตูฉุกเฉินตรงนี้นะบอกด้วยประตูฉุกเฉิน Emergency door นะครับ Emergency door แล้วก็
ตรงสายล่างเนี่ยก็อมรินทร์กรุ๊ปนะครับตรงนี้ก็เป็นลายแล้วก็นกนะฮะก็ผมลืมชื่อนกอะไรแหละที่ว่าของเยอะสุดกันเนี่ยผมก็ลืมนะ Life for Speed มาสเตอร์บัตเบสอินไทยแลนด์สนับสนุนความสวยงามโดยโว้โคตรฝีมือ King of Sticker ชัดเจนนี่ฮะ AET ปุ๊บแล้วก็ด้านข้างนะกระจกก็นี่เลยโคตรสะอาดทั้งนั้นโคตรสะอาดห้ามเอาลงเอาเหล้าก็เหมือนทางด้านซ้ายเลยนะครับแล้วก็นี่ติ๊กเกอร์เรารักชลบุรีรถมือคนนะครับคันนี้แล้วก็ตามด้วยติ๊กเกอร์ตรงห้องเรียกว่าห้องสูตรห้องล่างก็นี่ครับทุบให้แตกแล้วแหวกออกมาก็คืออันนี้เป็นกระจกเป็นทางออกนิรภัยครับก็ตรงนี้สามารถมีกระจกทุบออกนะครับแล้วก็เวลาเฉยๆแล้วก็ออกมาได้เลยแล้วก็ตามมาด้วยแด่รถดีผู้ดีมีระดับมีตัวการ์ตูนที่โวตัดไว้นะครับแล้วก็มีงานเรียบข้ามานี่เลยนะครับรถตัดตำนานช้างเผือกเมืองชนแกนเนียเมืองข้าวหลามบริษัทอมรินทร์เอนจิเนียริ่งแอนด์ทรานสปอร์ตไปทางกันเลยบิ๊กจอร์ดนะครับผู้ชายคนนี้ขาดคนดูใจแล้วก็ดูด้านหน้าต่อครับด้านหน้าก็เป็นราวสปอร์ตไลท์นะฮะโลไฟสปอร์ตไลท์นะฮะสีแดงหน้าแดงแล้วก็ตามมาด้วยลำโพงหน้านะครับดอกกิ๊บอมรินทร์เอนจิเนียริ่งแอนด์ทรานสปอร์ตตัวถังมีแสงยูนทรงยูโร8นะครับคันนี้ดูข้างหลังเมื่อกี้ยูนเปล่ายูนหรือเปล่าคันนี้คันนี้ตัวถังอะไรครับยูนป่ะครับคันนี้ตัวถังยูนป่ะครับคันนี้ตัวถังอะไรครับUS นะครับ US ไม่ใช่ยูแสงและตอนนี้ก็เราจะขึ้นไปดูข้างในกันนะครับเริ่มจากคอนโซลหน้าเลยนะครับโอ้โหดูล่ะนี่แผงนี่ก็เป็นแผงทุกๆเสียงนะครับแล้วก็คอนโซลสแกนเนี่ยเลยครับข้างรุ่น K410 EB นะครับก็พวงมาลัยก็สแกนเนี่ยสวยเลยครับตัวนี้เห็นไหมครับโอ้โหตัวนี้ก็ทางลงห้องล่างนะฮะก็หลังนี้เลยห้องน้ำอยู่นี้ด้วยห้องน้ำอยู่ตรงหลังคนขับนะครับห้องน้ำอยู่ตรงหลังคนขับโอ้แม่กิมลังจัดข้าวเพียบเลยแม่กิมลังเต็มที่แม่กิมลังฝากลูกค้าแม่กิมลังเมืองเพชรของฝากถูกใจบริการถึงใจร้านถึงร้านแต่ของอร่อยถึงคนนี่นะฮะก็การตกแต่งข้างในนะครับก็จะเป็นโทนสีทองเหลืองนะครับนี่นะครับก็จะมาแนวโทนสีทองสว่างนะครับออกแนวหรูหราแบบนี้นะครับมาแนวแบบ VIP นะครับโซฟานั่งนี่ดูตรงนี้ใต้ทีวีนะครับก็จะมีช่องเสียบ USB ตรงใต้ทีวีด้วยนะครับเห็นไหมก็1 2 3 4 5 6 7 8รูนะครับก็เสียบไปเลยวางตรงไหนก็แล้วแต่คุณแล้วนั่งมี8คนผมว่าคงไม่พอฝากให้ดูมือถือก็ได้นะครับแล้วก็ตามมาด้วยตรงที่นั่งด้านหลังทางด้านซ้ายนะครับต่อเสียบ USB อยู่ตรงไหนก็ยังไม่เห็นนะครับเขาน่าจะรวมไว้ตรงนั้นเลยมากกว่านะครับที่8ช่องนะครับผมว่าคงรวมไว้มากกว่าน่ารวมทั้งเดียวเลยแล้วก็ตรงเพดานเป็นจิ๊กซอว์นะฮะโหสวยมากครับก็จาก US นะครับทาง US บัสบ้านโป่ง US มีใครต่อบ้าง US ก็อย่างเช่นรถทัวร์นะครับสวยนะไหนต่อสวยเลยครับ
แล้วก็รถดังอีกคือชื่อรถไถจำไม่ได้อ๋อนี่ UX ก็อีกคันก็ซุป S วรรณโชตนะครับที่ต่อมาอีกคันลาย IV ยังไงนี่นะทางขึ้นไปชั้น2นะครับชั้นบนเดี๋ยวดูห้องน้ำใช้ปัสสาวะเท่านั้นนะครับห้ามถ่ายหนักบอกเลยครับห้ามถ่ายหนักตันนะครับ พอตันแล้วมันไม่ลงมันจะกลิ่นมันจะออกข้างรถเลยนะครับ ก็ถ้าไม่อยากเหม็นก็อย่าฝืนคำสั่งนะครับอย่าบางคนตะแกวกก็เล่นล่อของหนักกันเลยนะครับก็เหม็นกันไปโอเคครับดูชั้นบนกันนะครับชั้นบนก็เพดานก็จะเหมือนข้างบนเลยข้างล่างเลยนะครับหรูหราหมาเห่ากันเลยทีเดียวนี่นะข้างหลังก็เป็นโซฟานะครับข้างหลังเป็นโซฟาตรงนี้ก็เป็นโซฟานั่งรวมเลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นทางออกฉุกเฉินนะครับทางออกฉุกเฉิน emergency exit นะนี่นะครับสบายครับน่าสบายถือว่าน่าสบายเลยครับข้างหลังก็จะเป็นเครื่องเสียงปิดตรงนี้เลยนะครับปิดอย่างเงี้ยปิดบางคันก็ตีปิดเลยอันนี้ก็ต่อเน้นแนวแบบ VP นะครับตรงนี้ก็จะเป็นพอเสียบ USB นะครับพอเสียบ USB นะ Exit มีป้ายไฟด้วยกระจาย FC ทั้งหลายนะครับดูคลิปนี้กดแชร์กันยังกดก่อนเดี๋ยวดูต่อ ดูเบาะนะครับเบาะโอ้นั่งสบายนะเบาะเดี๋ยวผมชอบเบาะชอบฟีลลิ่งเบาะคันนี้ว่ะมันเป็นเบาะที่นิ่มนะเป็นเบาะที่นิ่มแล้วก็รับกระตัวด้วยนะครับเป็นเบาะที่รับกระตัวด้วยชอบฟีลลิ่งเบาะมันเนี่ยเบาะตัวนั้นเนี่ยอุ้ยผมว่าลองนั่งไกลยังไม่เมื่อยหรอกบางคันก็นั่งนิ่มจริงครับแต่ว่าต้องสบายจริงแต่มันอีกแบบหนึ่งสึกยังบางคันยังไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะฮะอันนี้ก็เป็นปลายปีกของตรงยูโร8นะครับตรงสันหลังดูตรงที่นั่งว่าแต่ที่มีอะไรบ้างตรงเนี้ยสว่างสุดละตรงนี้ก็แล้วกันนะครับแล้วก็ที่วางของครับที่วางของจะอยู่ตรงหลังเบาะของคนข้างหน้านะครับแล้วก็ตามมาด้วยนี่ที่วางแก้วน้ำที่วางแก้วน้ำนะครับมีมือจับนะครับแล้วก็ทางด้านคนนั่งทางเบาะทางขวาที่ทางตรงช่องทางเดินตรงกลางนะครับก็จะมีพนักพิงมาให้นะครับพนักพิงมาให้พิงขึ้นแล้วก็ตรงเพดานนะครับตรงเพดานก็จะมีช่องแอร์แล้วก็ช่องเสียบ USB ชาร์จไฟนะครับ USB ชาร์จเจอโทรศัพท์power bank ได้เปล่าไม่ทราบบางคันเขาห้ามชาร์จ power bank นะครับอาจจะดึงไฟแล้วก็ตามมาด้วยค้อนตอกกระจกนะฮะเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินemergencyก็ตอกนะครับก็จริงๆอย่าใช้งานนะฮะมันไม่ดีครับใช้งานจริงก็แบบฉุกเฉินนะฮะแล้วก็วางแก้วน้ำครับตรงนี้เป็นสแตนเลสนี่ตัวอย่างแก้วก็อาจจะวางได้แก้วลูกไม่ใหญ่มากเท่าไหร่นะครับนี่นะครับเพดานก็งานภายในสวยงามหรูหรามาเฮาเลยครับก็ระบบแสงสีเสียงมีนะครับนี่ครับไฟเรียกว่าไฟอะไรวะหมุนเนี่ยก็เรียกรวมเรียกว่าไฟเทคนะเรียกรวมไฟเทคเลยนะครับอีกร้านอมรินทร์กรุ๊ปวัชรินทร์นี่นะครับแล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นไฟแบบเป็นสีด้วยนี่ก็จะมีช่องวางของข้างบนนะครับก็จะมีลำโพงเสียงแหลมป่ะหรือว่าวะช่องแอร์ไว้ช่องแอร์ลำโพงก็อยู่ตรงนี้นี่เสียงกลางไหมแล้วก็เสียงแหลมนี่เสียงกลางเสียงแหลมเนี่ยครบในจุดเดียวโอเคครับลงข้างล่างกันเลยนะฮะโอเคครับพี่บอกไม่เยอะเลยคันนี้พี่คันนี้นะครับ
นี่คือยูโร8ของ Amarin Engineering and Transport เดี๋ยวว่าจะพาไปดูโรบอคอปกันหน่อยดีกว่าว่าเป็นไงบ้างโรบอคอปก็น่าสนอยู่นะครับโอเคผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดแชร์ด้วยยูคิแล้วก็กดแชร์ด้วยชอบนะถ้าชอบก็กดเลยกดแชร์เลยนะครับ พี่เขาบอกแชร์ แอดพาย นี่นะฮะโอเคผมเจอคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ